ครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์อนนบพิริยาแพทย์สมนะครับจากหน่วยเวชบำบัดวิกฤตภาควิชาวิสัญญีวิทยานะครับก็ณปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าหน่วยเวชบำบัดวิกฤตนะครับของคิววิสัญญีวิทยานะครับโครงการวิจัยที่ผมดำเนินการนะครับชื่อโครงการวิจัยว่าการนำแนวปฏิบัติโดยไม่ใช้ยานะครับมาใช้ในผู้ป่วยผู้สูงอายุที่เข้ารับการรักษาในหอผู้ป่วยวิกฤตนะครับเพื่อหวังผลลดอุบัติการเกิดภาวะสับสนเฉียบพลันภายหลังการผ่าตัดครับเหตุผลที่ผมและทีมนะครับได้นำโครงการวิจัยนี้เข้าร่วมประกวดงาน R2R เป็นเพราะว่าการดูแลผู้ป่วยในหออภิบาลของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่พยาบาลและก็ทีมสาขาวิชาชีพเนี่ยร่วมกันทำเป็นกิจวัตรประจำวันในการดูแลคนไข้อยู่แล้วผมก็เห็นว่าการศึกษาหรือว่าโครงการวิจัยของเราเนี่ยมีส่วนที่เราจะสามารถนำโครงการตรงนี้มานำต่อยอดในการดูแลผู้ป่วยเนี่ยแล้วก็นำไปสู่แนวปฏิบัติที่ใช้กันทั้งโรงพยาบาลได้ที่มาของงานวิจัยของงานนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจากว่าเราเห็นว่าผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาในหออภิบาลโดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุหลังผ่าตัดเนี่ยมีอุบัติการของการเกิดภาวะสับสนเฉียบพลันค่อนข้างเยอะนะครับพบสูงถึง40%รวมถึงมีผลลัพธ์ทางคลินิกนะครับที่ออกมาแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เช่นมีระยะเวลาในการนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลที่นานขึ้นมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงขึ้นนะครับทางทีมก็เลยคิดว่าถ้าเราสามารถมีแนวทางการดูแลคนไข้กลุ่มนี้ให้ดีมากยิ่งขึ้นได้ลดอุบัติการเกิดภาวะสับสนเฉียบพลันหลังผ่าตัดได้น่าจะทำให้ผลลัพธ์ทางคลินิกของคนไข้กลุ่มนี้ออกมาได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับซึ่งหลังจากที่เราได้ทำการศึกษาแล้วก็พบว่าเมื่อเรานำแนวทางการดูแลผู้ป่วยโดยที่ไม่ใช้ยาเนี่ยมาใช้ในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้โอเวอร์ออลแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สามารถลดอุบัติการเกิดภาวะสับสนเฉียบพลันหลังผ่าตัดได้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราพบก็คือมันสามารถลดอุบัติการภาวะแทรกซ้อนอื่นๆเช่นการถอดท่อช่วยหายใจโดยไม่ตั้งใจหรือภาวะการติดเชื้อใน ICU ลงมาได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นทางทีมก็เลยคิดว่าการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้โดยใช้แนวทางที่แบบไม่ใช้ยาเนี่ยน่าจะมีประโยชน์ในคนไข้กลุ่มนี้อยู่นะครับก็เราได้นำผลจากการศึกษาของโครงการของเราเนี่ยนำมาต่อยอดก็คือเราได้ implement การดูแลผู้ป่วยโดยที่ไม่ใช้ยาใน ICU ศัลยกรรมนะครับของเรานะครับโดยเฉพาะผู้ป่วยที่สูงอายุที่เข้ามารับการรักษาในหอผู้ป่วยของเรานะครับทำให้คนไข้กลุ่มนี้ได้รับการดูแลแบบเป็นองค์รวมมากขึ้นโดยสาขาวิชาชีพแล้วก็มีผลลัพธ์ก็คืออาจจะช่วยลดเรื่องของการนอนใน ICU ลดระยะเวลาการใช้เครื่องช่วยหายใจลดอุบัติการเกิดภาวะติดเชื้อหรือว่าการเกิดภาวะการถอดท่อช่วยหายใจโดยที่ไม่ได้ตั้งใจได้นะครับสำหรับปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมให้การที่เรานำผลจากการศึกษาของเราเนี่ยไปใช้ได้อย่างจริงจังในหออภิบาลของเราส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นงานรูทีนที่พยาบาลทุกคนรวมถึงบุคลากรทุกคนในหออภิบาลของเราเนี่ยปฏิบัติกันอยู่แล้วแต่ว่าเราทำให้มันเข้มข้นแล้วก็จริงจังมากขึ้นนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือบุคลากรในหออภิบาลทุกคนเนี่ยต่างก็เห็นว่าการนำแนวทางนี้มาปฏิบัติเนี่ยมันทำให้คนไข้เนี่ยมีผลลัพธ์ออกมาดีจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยได้รับความร่วมมือแล้วก็ได้รับแนวปฏิบัติกันอย่างจริงจังใน ICU หลังจากที่ผลการศึกษานี้ออกมาก็ยิ่งทำให้ผลลัพธ์หรือว่าการนำไปปฏิบัติเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นดีมากขึ้นครับแผนต่อไปสำหรับการต่อยอดนะครับสำหรับโครงการวิจัยของเราก็คือเนื่องจากแนวปฏิบัติบางอย่างนะครับอาจจะยังไม่สามารถทำได้อย่างเข้มข้นนะครับยกตัวอย่างเช่นการส่งเสริมการนอนหลับในคนไข้ในหอพิบาลนะครับเราก็มีการศึกษาที่กำลังทำอยู่ณปัจจุบันเนี่ยโฟกัสดูเรื่องการส่งเสริมการนอนหลับในคนไข้ใน ICU โดยเฉพาะซึ่งกำลังดำเนินการอยู่นะครับ
นะครับหรือการศึกษาอีกอันนึงที่กำลังดำเนินการอยู่ซึ่งต่อยอดมาก็คือการดูแลจัดการเรื่อง orientation ของคนไข้นะครับเราก็มีการเพิ่มการทำ cognitive function ให้คนไข้นะครับนะโดยมีการเทรนนิ่งก่อนที่คนไข้จะเข้า ICU นะครับรวมถึงระหว่างที่คนไข้อยู่ใน ICU เพื่อหวังผลให้มีการกระตุ้นเรื่องของ cognitive ของคนไข้เนี่ยได้อย่างเต็มที่และน่าจะทำให้คนไข้เนี่ยมี cognitive ที่ดีแล้วก็ช่วยลดการเกิดอุบัติการเกิดภาวะสับสนลงได้นะครับซึ่งเหตุผลที่เราเลือก2หัวข้อนี้มาเป็นตัวที่ต่อยอดก็เพราะว่าการศึกษาที่ทำมาเนี่ยเราพบว่า2หัวข้อนี้แนวปฏิบัติ2อันเนี้ยยังทำได้อาจจะยังไม่เข้มข้นดีนักนะครับนะเราก็เลยเลือกมาโฟกัสให้มันลงลึกมากขึ้นแล้วก็เข้มข้นมากขึ้นครับสำหรับระหว่างการศึกษานะครับปัญหาที่พบเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คือเราทำการศึกษาในช่วงที่เกิดภาวะโควิดพอดีนะครับนะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็ทำให้คนไข้ที่เข้ามารับการรักษาใน ICU ของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นผู้ป่วยที่ค่อนข้างหนักแล้วก็อาจจะทำให้เกิดเวลาเรา include คนไข้เข้ามาในงานวิจัยของเราเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะมันไม่สมดุลของกลุ่มของคนไข้นะครับซึ่งการแก้ปัญหาของเราก็คือเราใช้วิธีการทางสถิติมาช่วยนะครับมีการ analyze ข้อมูลนะครับโดยการจัดเวทของน้ำหนักความหนักเบาของคนไข้นะครับทั้ง2กลุ่มให้มันเท่ากันนะครับก็ทำให้เราสามารถดำเนินการวิจัยต่อไปได้แล้วก็วิเคราะห์ผลข้อมูลออกมาได้นะครับสำหรับปัจจัยที่ช่วยส่งเสริมให้งานวิจัยนี้สำเร็จได้นะครับหลักๆที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือทีมวิจัยทุกคนนะครับเล็งเห็นถึงปัญหาแล้วก็ความสำคัญของการเกิดภาวะสับสนในผู้ป่วยผู้สูงอายุหลังการผ่าตัดนะครับแล้วก็พยายามรวมกลุ่มกันแล้วก็สร้างแนวปฏิบัติขึ้นมาหลังจากนั้นเนี่ยพยาบาลหรือว่าบุคลากรที่อยู่หน้างานเนี่ยก็เห็นความสำคัญเหมือนกันแล้วก็ให้ความร่วมมือในการทำงานวิจัยเพื่อที่จะเห็นผลออกมาอย่างเต็มที่นะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งทางทีมผู้วิจัยนะครับแล้วก็ทีมคุณพยาบาลแล้วก็บุคลากรในหน้างานนะครับที่ร่วมมือกันปฏิบัติตามโปรโตคอลนะครับอย่างแข็งขันแล้วก็ทำให้งานวิจัยอันนี้สำเร็จลุล่วงออกมาได้อย่างด้วยดีนะครับอยากฝากถึงทุกท่านนะครับที่ยังลังเลหรือว่ายังมีความกังวลในเรื่องของการทำวิจัยนะครับของผมเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเรามีทีมที่ดีนะครับนะแล้วก็ทุกคนเนี่ยมองเห็นถึงปัญหาร่วมกันนะครับการที่เรามีการรวมกลุ่มกันมีการพูดคุยกันเนี่ยแล้วก็ทุกคนอาจจะมาช่วยเติมในจุดที่แต่ละคนกังวลแล้วก็สามารถทำให้งานมันลุล่วงออกมาได้นะครับรวมกลุ่มกันมองเห็นปัญหาเหมือนกันแล้วก็นำไปสู่คำถามวิจัยนะครับแล้วก็เราก็ร่วมกันหาแนวทางเพื่อจะตอบคำถามวิจัยนั้นร่วมกันเนี่ยจะทำให้งานวิจัยของเราเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างด้วยดี